ไอเดียการทำเครื่องดื่มโคบูค่ะวันนี้นะคะเราเลือกใช้ครีมแล้วก็บัตเตอร์สกอตนะคะมาทำให้กาแฟโคบูของเราน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราก็จะตีครีมค่ะตีให้แค่แบบเหนียวๆก็พอนะคะไม่ต้องให้ตั้งยอดเพราะว่าเราจะเอาไปทำเครื่องดื่มนะสำหรับปริมาณที่แนะนำนะคะก็ปริมาณ100 ml ค่ะเราก็จะตีไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าตัวครีมของเรามันจะหนืดนะคะตรงนี้เราจะไม่ได้ปรุงหวานเพิ่มนะเพราะว่ามันจะไปหวานจากตัวนมบัตเตอร์สกอตอยู่แล้วนะคะก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่หวานเพิ่มเมื่อครีมของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถึงขั้นตอนการทำแล้วล่ะค่ะก็ใส่น้ำแข็งนะคะลงไปในแก้วค่ะเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นแก้ว16ออนซ์ก็ได้นะคะถ้าเป็นแก้วรับกลับจากนั้นนะคะก็เติมนมบัตเตอร์สกอตค่ะ100 ml นะคะแล้วก็กาแฟโคบูค่ะ100 ml ค่ะจากนั้นนะคะก็จะราดด้านบนด้วยครีมที่เราตีไว้นะคะนี่ค่ะแล้วก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับเครื่องดื่มนะคะด้วยการที่โรยผงทองด้านบนค่ะผงทองเนี่ยจะเป็นผงทองแบบเกรดกินได้นะคะเป็นฟู้ดเกรดนะคะหรือว่าจะโรยเป็นผงช็อกโกแลตผงโกโก้ก็ได้เช่นกันค่ะแต่อันนี้เราอยากให้มันเป็นโทนสีที่คล้ายๆกันกับตัวลาเต้นะคะก็คือเป็นสีน้ำตาลอยากให้ข้างบนเป็นสีทองๆนะคะมันจะได้ดูแบบฟุ้งฟิ้งน่ารักมุ้งมิ้งน่าดื่มนี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะบัตเตอร์สกอตครีมลาเต้โคบูชื่อยาวมากเลยค่ะก็ไปลองทำกันดูนะคะถ้าชอบวิดีโอของสำลีก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะสำลีจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ